คนไม่ถูกนินทาไม่มีในโลกไม่มีใครหรอกที่ไม่ถูกนินทาแสงแดดที่อยู่ด้านหลังเนี่ยเวลาพอกระทบพื้นไม่มีพื้นตรงไหนในโลกหรอกโยมที่จะไม่โดนแสงบ้างฉะนั้นคนในโลกเนี่ยโยมจะหาคนที่ไม่ถูกนินทาเนี่ยไม่มีเลยจริงๆแม้พระพุทธเจ้าพระอริยสงสาวกโดนทั้งนั้นเราปุถุชนธรรมดาจะมีใครบ้างละโยมที่ไม่ถูกนินทา